ท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นขวดน้ำดื่มนะครับเป็นขวดเล็กครับขนาด300มิล350มิลลิลิตรนะครับเป็นขวดเล็กของซีเลสนะครับของเซเว่นนะครับเราจะใช้ตัวขวดเล็กนี้เป็นตัวลักษณะของที่จัดเก็บของนะครับในลักษณะแขวนครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากขวดน้ำพลาสติกครับขนาดเล็กครับ